Guys, we are back with Mine.Superstar episode 10. The last episode was so good. I really loved it. Except title that I really don't like and the power manager that I really hate. But other than that, I'm excited for today because I think we're gonna be in Japan and then come back to Thailand. Hopefully we get to see more of our side couple. And more of Ben, obviously. But yeah, let's go, guys. Make sure to subscribe, give this video a like, and if you want my full uncut uncensored version, make sure to join my Patreon. That's where I upload it, and you'll also get a big screen to watch with me in small instead of small screen with me in big. And okay, let's go. Bôn Sang ไม่เข้าใจผมเรื่องอาชิซังใช่ไหมผมชอบอาชิซังนะแต่ตอนเนี้ยเราเป็นแค่เพื่อนกันบอนซังสบายใจได้ครับขอบคุณเควินมากเลยนะครับที่ให้เกียรติพี่อาชิแต่ผมอยากจะคุยกับคุณเควินเรื่องคุณเต้นนะครับผมอยากจะขอร้องให้คุณเควินช่วยปิดเรื่องที่เจอกับพวกเราครับเพราะพี่เต้นไม่รู้ว่าผมมาที่นี่ครับแต่เต้นซังชอบอาชิซังเหมือนกัน Yeah, everyone likes Ashi. คุณเควินรู้ได้ยังไงครับ Because it's ผม obvious. จะสายตาเขาอ่ะผมก็รู้แล้วว่าแต่เต้นซังไม่ชอบคุณใช่ไหมครับ How can someone not like Pan? He's the most บอนซังไม่ต้อ likable งเป็นห่วงนะ person. รับรองว่าเต้นซังไม่ได้เข้าใกล้อาชิซังแน่นอนผมสัญญาครับไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับคุณเควินแต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ Oh, stop, because if Pan finds out, it's gonna freaking beat up ได้หรือเปล่า Title. ครับ Pan is like a cute puppy, but he will be violent if he knows Ash is in danger. กูว่าเติ้ลเป็นคนเข้าใจอะไรง่าย เป็นเพื่อนกันต้องยอมรับได้อยู่แล้วแหละ You overestimate him for sure, because he will not accept it and he's not a friend. ทุกคนก็ต้องรู้เรื่องของเรากับปันอยู่ดี เราอยากให้คนรอบข้างได้รู้ก่อนอะ กูว่าเรื่องเนี้ย That's เดี๋ยวค่อยกลับ risky ไปคุ for ย an ที่เมืองไทย actor. ดีกว่าช่วงเวลาเนี้ยคือช่วงเวลาที่พวกเรา4 คนมาเก็บเกี่ยวความสุขกันนะ Some actors, ใช่ครับ they lose ค่อย their กลับไปคุย roles ที่ไทยก็ได้ครับ if they're in a relationship. เดี๋ยวกูกับหมอนิ่งขอกลับไปพักผ่อนก่อนนะ Oh my god, guys! Our doctor, on my drama list, it says that he was in Kim Porsche. So obviously I rewatched Kim Porsche episode 5. Guys, I didn't realize that was the same person. Well, Pan is so happy because he wants people to know that they're together. Because he's so in love, he wants to be in love openly. Ashi looks so distant, like something's on his mind. I really want to see behind the scenes of them in the snow.อาชิจะบอกเรื่องของเราให้พี่เติ้ลรู้จริงๆเหรอครับ ปันมีอะไรหรือเปล่า It's risky. ปันแค่รู้สึกว่าพี่เติ้ลเขาไม่ค่อยชอบปันสักเท่าไหร่ครับ เราอยากให้เขารู้เรื่องนี้
เพราะมันจะเป็นผลดีต่อเขาที่สุด ปัน เรามีเรื่องต้องบอกปัน เพื่อความสบายใจอะ เรื่องอะไรเหรอครับ หนังเรื่องเนี้ย บทเลิฟซีนเยอะมาก เรากลัวว่าปันจะไม่สบายใจอะ อาชีพเล่นละครก็มีเลิฟซีนเยอะแยะนี่ครับ ที่ผ่านมาเป็นเลิฟซีนกับผู้หญิง แล้วก็ใช้มุมกล้องช่วยด้วย แต่เนี่ยเป็นเลิฟซีนกับผู้ชาย แล้วก็จูบจริง เราไม่อยากให้ปันหวั่นไหว แล้วก็ไม่สบายใจ Well, ตอนที่หนัง that's ฉายอะ dating an actor. What can you do? That's work. That doesn't mean anything. จูบที่เรารู้สึกจริงๆ มีแค่ปันเท่านั้นนะ I'll be here for you 振り向けば気づくよ君の เป็นแฟนศิลปินต้องอดทน อีกอย่างปันเคลียร์กับคุณเควินเรียบร้อยแล้วด้วยครับ 君をずっと持って For you 振り向けばわかるよ月は綺麗に咲く กลับไปถึงไทย โทรกลับมาด้วยนะ ได้เลยครับ ปันจะโทรหาอาชิทุกวินาทีเลยครับ Took จะ winati. ดูแลตัวเองด้วยนะ That's a lot. ついてる日だろう君といる時 ดูแลตัวเองด้วยนะครับ に続けばいいのに Yashi. หนาวจัง Ashi-san. 特別だから Look at first nose is all red. อะไรเนี่ยหิมะตกมานู่นก็พี่อา Must ชิ be so นี่ก็พี่อา cold. ชินั่นก็พี่อาชิทำไงดีเนี่ย Ah, mix no angels. They must be freezing. Oh, is Taito stalking them? เนี่ยหนาว Of course he is. Because did he record them? Taito, what are we gonna do with you? Literally, we have to kill you off. That's what we gotta do. Literally, Taito, you've been working with Ashi for years, but yes, we're back to our most random sex scenes from our second couple, which we love. ทำไมอ่ะ ผมอยากลอง I love that all they do is have sex. Love it for them. The director really said everyone must do it underwater. Oh my god! Not the slight choking! I love how every time in between, at the most randomest moment, we just got a sex scene from our next second boy. And they deliver every time. I really hope they're gonna get their own series. Ooh! I really want to watch this series. They should make it. With First and Ben, main couple. Oh.
Whoa! Not the car wheel! He really said, let me enter with a car wheel. I could tell this was stunt doubles. This was not you doing all of this. I thought Title was supposed to only have a minor role in this movie, but now he's in every scene. Literally. At first he wanted to turn down the role because he wasn't main นาย role. น้อย ผมขอโทษ Literally, he's in every scene. แกก็รู้ ว่ายูจิโร่ I thought he was supposed to ค be น a ที่ฉันรัก guest, สุดหัวใจ a guest star or something, not a ทำไม supporting แกยัง role. กล้าทำร้ายเขา ผมทนไม่ได้ ที่เขาไม่เห็นค่าความรักของนายน้อย Oh no, not him playing an actual character that is the same as his real life. ฉันไม่สนใจ ฉันรู้แค่ว่า ฉันรักเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ผมบูชานายน้อยมาตลอดชีวิต ผมอยากให้นายน้อยมองเห็นค่าความรักของผมบ้าง They better not kiss, I swear to you. Just, cut! Hi, cut the desk. Ashley's gonna fly to Bangkok to surprise his man. Because he misses him. Oh, this is so romantic. He dropped the freaking umbrella. Why are all their scenes in slow motion?ทำไมไม่ส่งข้อความมา ปันติดธุระอยู่เหรอ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากได้ยินเสียงปันมากกว่า ปันก็อยากได้ยินเสียงอาชีพเหมือนกัน อา Me ทิตย์หน้า too. I want to hear your voices. เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะ Already? Jing hả? It's been that. จะได้เจอกันแล้วสิ Wasn't he supposed to be there for 3 เรา months? กลับไปถึงแล้ว เราจะไม่รับงานสักอา Has ทิต it ย์หนึ่ง been 3 months? เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะ Didn't they say 5 อยากอยู่ months? เงียบๆอยู่กับปันแค่2 คนนะ เอ Oh. อ Alone?คือ In a bedroom? ถ้าปันไม่สะดวก ไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ปันขอเช็คเวลาเรียนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวปันจะบอกอีกทีหนึ่ง That is unlike Pun. Okay. What is happening? What is Pun doing? คิดถึงนะ Is it because of the blackmail? คิดถึงอาชีพเหมือนกันครับ ฝันดีครับ Pun would never turn down an opportunity to spend time with Ashi. Something's wrong.
สบาย He looks so uncomfortable. I don't even know why you would want to make someone famous who has no talent. นะครับเด็กก็ได้ Oh my god. ฟุกอะค่ะ You want to make him a model? What do you want to make him? Like, cause you. Oh. Oh. Pan's so นี่ cute. ปันต้องเปลี่ยนชุดไหนอีกไหมครับ พอแล้วจ้ะ พี่ว่าไงภาพเซตนี้ออกไปเมื่อไหร่นะ คนต้องตามหาปันกันจ้าละหวันแน่เลย For what? กะโหลก For กะลา his อย่างปัน looks? ใครจะสนใจครับ ถ่อมตัวเองอีกแล้วนะเราอ่ะ ดูนะ พี่ให้เวลา1 อาทิตย์ รับรองพี่หางานให้ปันได้แน่ๆเลย ไม่งั้น I wonder what job. I hope we're gonna get to say goodbye to Ben. What is Ashi thinking? He's always like looking in the distance, อาชิซัง being น่า all จะอยู่ที่ญี่ like ปุ่นต่อสักหน่อยนะ moody. ไม่เป็นไรครับ ไว้ค่อยกลับมาเที่ยววันหลัง คิดถึงปันซังละสิ ตอนผมเห็นปันซังครั้งแรกอะผมรู้เลย นั่นคือยูจิโร่ของเคนิจิ What does that mean? คุณก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเหรอ เห็นไหมไม่ใช่แค่ผมที่คิดเป็นคนเดียว เก็บถนอมความรักนี้ไว้ให้ดี อย่าให้ใครมันทำลายมันได้ I really could get on board with this, you know, if I had to. อาริกาโตไซมัส They really should have made Ben speak English because I want to hear him speak English. Oh my! He's gonna outshine Title. I can already see on Twitter people shipping them together. Look at that stare.เป็นไง เด็กใหม่ฉัน หล่อไหม He looks so unhappy doing this. อยากทราบความเป็นไปเป็นมาถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาชิกับเควินนักแสดงญี่ปุ่นหน่อยค่ะ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเฉย เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน แต่ทำไมในทวิตเตอร์ดูสนิทสนมกันมาก จนแฟนๆสร้างเรือขึ้นมาแล้วนะคะ ๆ ถ้าพวกพี่ไม่เชื่อก็ถามเต้นได้ครับ แปลว่าน้องเติ้ลรู้อะไรดีๆมาแน่เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอฟังข่าวกันแล้วกันนะครับ ว่าอาชิกับเควินไปรู้จักกันได้ยังไง ขอฟังหน่อยนะคะ นักแสดงหน้าใหม่ในสังกัดของพี่เปรี้ยวค่ะ เติ้ลเหยียบหน่อยสิจ๊ะมานี่นี่ใช่ไหมตรงนี้นะปากกาอย่างนี้อย่างนี้คือน้องปันเนี่ย ทั้งอาชีแล้วก็เติ้ลรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ ใช่ไหมอาชี ครับ น้องปันเป็นน้องฝึกงานที่กองละครที่พวกเราถ่ายด้วยกันครับ พี่เปรี้ยวเห็นว่าหน่วยก้านดีเลยเอามาปั้น ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนช่วยเชียร์น้อง That's ด้วย the นะครับ most superficial line I've ever heard. ขอกล้องนึงค่ะ How wants to make him famous because he's handsome. Do you know that being handsome is not a talent? น่ารักมากเลยค่ะ Unless he wants to be a runway model, but I don't think he can walk. Maybe he can skip.
ชิ Does Ashi think he's using him to get famous? มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีอะไรไม่เล่าให้เราฟัง ปันรู้ไหม ว่าเราแคร์ความรู้สึกปันมากแค่ไหนอะมากกว่าความรู้สึกตัวเราเอง คือปันขอโทษ ปันอยากเล่าให้อาชิฟัง แต่ว่าปัน ที่ปันทำแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่า เราไม่เคยสำคัญกับชีวิตปันเลย He's doing all of this to protect you. Literally. ถ้าไม่ใช่ไป พูดได้หรือเปล่า อาชิ เราขอโทษ He's gonna see your pillow. ไอเมืองเล่าให้เราฟังหมดแล้ว เรารู้ว่าปันต้องเจ็บปวดมากแค่ไหน ที่ต้องทนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เราขอโทษจริง ๆ ปันไม่เป็นอะไร สัญญาหนังญี่ปุ่นก็แค่ปีเดียวเอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็สามารถเปิดเผยเรื่องของเราสองคนได้แหละ 1 year? ถึงเวลานั้นนะ ถ้าพี่เปรี้ยวจะเอารูปของพวกเราออกไปแชร์ยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีผลอะไรแล้ว That's a lot. 1 year. แต่เป็น1 ปีที่โคตรทรมาน เราคงจะไปไหนมาไหนด้วยกันตามอำเภอใจไม่ได้แล้วอะแม้กระทั่งคอนโดเรา ปันก็คง ถึงเราจะไม่ได้เจอกัน แต่เราก็โทรคุยกันได้นี่ What? Y'all not gonna meet for 1 year even though you live in the same city? No. ปันไม่อยากอยู่ใกล้เราหรอ Hello? อยากสิ ปันอยากอยู่ใกล้อาชิตลอดเวลานั่นแหละ ปันอยากจูบอาชิแบบนี้ แล้วปันก็อยาก Why is it so cute? อยากเกาะอาชิแบบนี้ไปนานๆเลย เอางี้ไหม ถ้าเราสองคนอยากเจอกัน อาชิก็มาหาปันที่บ้านสิ ทุกคนที่เนี่ยรักอาชิแล้วก็พร้อมจะปกป้องอาชิเสมอนะ แล้วงานของพี่เปี้ยวอะ ปันก็คงทำไปก่อนนะ ปันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง เดี๋ยวพี่เปี้ยวก็คงถอดใจเลิกปันไปเองมั้ง What's Pro's plan ก็ once มีแต่เรื่อง he can't get any job because he's not a good ปันหนัก actor? ใจ เราไม่คิดว่าเติ้ลจะคิดกับเราแบบนี้ I mean, I know in the Actually, BL yeah, industry yeah. a lot of actors can't act, but ตอนถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นอะเติ้ล เรารักนาย เรารักนายมาตลอด ให้โอกาสเราบ้างได้ไหม no. แล้วอาชิทำไงกับพี่เติ้ลต่อ
ถ่ายละครเสร็จแล้ว หนังก็จบแล้ว Damn, the movie is already over? ก็คงห่างๆกันไปก่อนนะเราเชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาหัวใจเติ้ลได้ แล้วเราก็หวังว่าเติ้ลจะกลับมาเป็นเพื่อนเราได้เหมือนเดิม Why do you want his friendship so bad? It's not that great of a friend. He's He's actually the worst friend ever. He's literally taking photos to blackmail you. Why would you want a friend like that? Ashi. You're famous. You should choose better friends. Is Ashley going to acknowledge the massive painting and pillow of himself? ไม่ทันปันหรอกครับ Oh, look at that. Oh my god. Ja! Stop looking at him like this. This is not Pun, this is Ja. Did I rewatch Don't Say No to the Series special episode last week? Yes, I did. นอนบนเตียงไหม Yes. Do you want to see the pillow? Show him the นุ่ม pillow. นะ Did you ปุ๋ย see the นอนใหม่ pillow? ด้วย Are we not acknowledging the pillow? หมายแล้วครับ อันนี้เป็นเมมโมรี่การ์ดของกล้องวงจรปิด ส่วนอันนี้เป็นเมมโมรี่การ์ด Oh my ของเรา god. ครับ Are you proud of him or are you proud of him? ใช้เวลาเล่นไหมเนี่ย แล้วนี่มันจะไม่เสี่ยงเกินไปหรอ ถ้าพี่เปรี้ยวรู้ขึ้นมา จะทำยังไง What can พี่เป she รี้ยวคง do? ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าพี่เปรี้ยวไม่สามารถดูอะไรได้จากกล้องวงจรปิดครับมันว่านะ มันต้องมีภาพของไอ้คนที่ชื่อแบงค์เข้ามาพี่เปรี้ยวที่ออฟฟิศคราวเนี้ยพี่เปรี้ยวดิ้นไม่หลุดแน่ครับ Yes. ฮัลโหล ว่าไงเมือง ช่วยกูด้วย กูไม่อยากทรมานแบบนี้ Did the doctor almost forgot Long is gonna be here. Stop, I just remembered. Oh my god, I just remembered. ให้ปันไปช่วย The ปีนไหม doctor is a cheater.เมือง บอกมีคนอื่นแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาผ้าขนหนูมาเช็ดตัวให้เมืองก่อน Oh yes, give him a sponge bath. เฮ้ยต้อง กูจะกินเหล้าต่อ มึงไปซื้อเหล้าให้กูทีดิ พอได้แล้ว แค่นี้ก็เมาจะแย่อยู่แล้ว กูอยากกินให้มันเมาให้ลืมความเจ็บปวดไปเลย แต่ถ้าไม่เล่าจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อนี่มีคนอื่น กูเห็นเต็มสองตา หมอ คุณ น้องหมอเป็นคนไข้เหรอครับ Don't tell me this is. ภูผาเป็นลูกชายเพื่อนสนิทพ่อเราเองอ่ะ Oh. พอดีพี่เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเท Did ศ they just put Long as? น้องหมอเป็นคนไข้เหรอครับ ภูผาเป็นลูกชายเพื่อนสนิทพ่อเราเองอ่ะ Guest star Long? พี่เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ They had to tell us. We know. He's famous.
Yes, the doctor treated him for สวัสดีครับ amnesia. อ๋อ ครับผม Oh, ครั้งหน้าเดี๋ยวผมค่อย This มา is ตรวจใหม่ awkward. ก็ได้ครับ ugh, I'm disappointed in our doctor. He didn't even run after him. He didn't even try to explain. He let him go. พ่ออุดหูไว้นะ Oh my god. $3 ล้าน งั้นก็ฉีกสัญญาไปเลยสิคะ งั้นแกก็จ่ายมา$3 ล้าน ได้ค่ะ หนูรวย หมอก็เลยจะกลับไปคบกับเขา ผมขอโทษ นายกำลังมีเรื่องไม่สบายใจ เราอยากจะช่วยนายอะ ช่วยยังไง แล้วอาชีเคยบอกรักปันไหม ฟังเราก่อนนะปัน ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่พี่อาชีคนเดิมของผม Oh my god, no! Don't tell me our two couples are gonna break up on the same episode? Excuse me? No. What is Ashley's biggest secret? Because that is so true that Ashley always seems sad for some reason. Like he's always looking in the distance. He's always thinking about something. You can tell something's wrong. Our doctor and Daddy Mung, I mean, we don't really know much about them, their relationship. We never see them. We only know that they have sex. So, yeah, I'm not too invested in them because they don't really show them to us. Yeah, we said goodbye to Ben. We're not gonna see him again. But Long was here. Anyways, I'm really excited for the next episode. This episode was so good. Really love this series. Literally. I'm so entertained. It's so fun. I really hate the manager. I wish they had removed the manager completely. Title is so freaking annoying. I hate him. Like, it's so annoying. The manager scene, I want to skip them all the time. But I just want them to expose the manager so when we're done, we can move on with our lives. Anyways, guys, thanks so much for watching. And I will see you next video. Bye!